ตอนนี้เขาก็อยู่หนองลำโดนนะคะเนาะของตำบลโชคชัยก็ทั้งหมด9 หมู่บ้านตอนเช้าเขาก็ไปได้2 หมู่กับอีกครึ่งนึงอีกบ้านนึงอีกครึ่งนึงของบ้านจ่ายครึ่งนึงหมู่เช้าอีกเดี๋ยวบอกค่ะครบปะ2 หมู่7 หมู่3 หมู่4ที่5